ฟังโง่นี่บางน้อยพักกายแบบชาวร้อยชาวบางไหน说的这里去มันนี้ครับอาหารเช้านี้นี่มันเนี่ยสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับก็เดิมฮะเราก็จะมาทำอาหารที่ง่ายแสนง่ายนะฮะสำหรับครัวของเรานะครับครัว Make it easy ทำไม easy ก็ไม่ทำนะเพราะว่าอะไรที่ยากๆเราจะไม่ทำเด็ดขาดนะฮะยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยที่ต้องทำทุกอย่างเร่งกับเวลานะครับให้ทันกับเวลาแล้วที่สำคัญมันต้องอร่อยด้วยวันนี้มันจะมาในเมนูของแกงกะทินะครับซึ่งพอพูดถึงชื่อนี้แล้วปุ๊บหลายคนก็จะนึกถึงเรื่องของสาวน้อยบริการหรือว่านางงามตุ๊กกระจกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับมันเป็นแกงที่มีชื่อเสียงแบบทับศัพท์นั่นก็คือแกงกะหรี่นะครับแต่ว่าทับศัพท์คือแกงเคอรี่ it's curry นะก็วันนี้มีมันฝรั่งเก่าอยู่นะแล้วก็มีหอมหัวใหญ่อยู่นะครับซึ่งเวลาทำอาหารสุกัญญาก็ขอแนะนำว่าอย่าเน้นแค่เนื้อสัตว์อย่างเดียวนะครับขอให้มีผักลงไปด้วยน้ำผักนะครับที่มันผสมผสานอยู่ในอาหารมันจะช่วยเกื้อกูลกันเขาเรียกตำรับไทยนะตำรับไทยหมายความว่าจะมีหลายๆอย่างผสมกันแล้วเกื้อกูลกันในเรื่องของสรรพคุณด้วยดังนั้นเวลาเราทำอาหารเราควรจะมีทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็ผักด้วยนะครับจะได้ทั้งวิตามินแล้วก็โปรตีนด้วยเนาะแกงเคอรี่วันนี้จะปรุงรสด้วยโขลก3 เกลือของน้องพรดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงลุยกันเลยเรามีเนื้อไก่นะอันนี้คือมันฝรั่งนะครับแล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับแล้วเรากำลังละลายพริกแกงกับน้ำกะทิแล้วเราจะมีผงที่ซอสที่เราจะปรุงรสวันนี้ก็คือโขลก2 เกลือพริกแกงละลายกับน้ำกะทิพอได้เข้าที่นะครับปรุงรสด้วยความอร่อยนะครับแทนบางคนชอบบอกว่าถ้าไม่ติดใส่ผงชูรสเนี่ยรู้สึกอาหารไม่อร่อยใส่โขลก3 เกลือเข้าไปเลยเพราะว่ามีกลิ่นพริกไทยด้วยนะแล้วก็ในแกงกะหรี่นี่มันก็ต้องมีความเผ็ดร้อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่ขัดกันครับใช้ได้ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะจ๊ะปึ๊บแล้วก็น้ำปลาใส่ลงไปปรุงรสเลยจ้าปึ๊บประมาณสัก1 ช้อนโต๊ะน้ำตาลอย่าใส่เยอะนะฮะแกงชนิดนี้ไม่เน้นหวานมากแต่ตัดให้มันกลมเฉยๆทีนี้เราก็จะสุกัญญาจะใส่หอมใหญ่นะครับหอมใหญ่แล้วก็มันฝรั่งลงไปเลยครับเราเคี่ยวไว้ประมาณสัก15 ถึง 20 นาทีนะอันนี้ขอเปิดดูหน่อยสิโอ้ขอเคี่ยวอีกหน่อยหนึ่งนะตอนนี้ผ่านไปประมาณสักราวๆ10 นาทีนะครับขออีก10 นาที
นะครับอย่างง่ายๆเนาะรายการของ Make It Easy เป็นรายการที่อยู่คู่ครัวของคนที่ประหยัดเวลานะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่จะต้องมีงานอื่นๆต้องทำเยอะแยะอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าไปซื้อกินตลอดนี่ก็เปลืองนะฮะแล้วก็รสชาติไม่ได้อย่างใจเนาะดังนั้นก็เป็นครัวที่จะเป็นเพื่อนคุณสำหรับการทำอาหารแบบง่ายๆแล้วก็ประยุกต์ทันสมัยนะครับกะทิที่ใช้เป็นกะทิผงนะผสมน้ำนะครับซึ่งกะทิผงนั้นเก็บได้นานมากๆแล้วก็ราคาถือว่าย่อมเยาวกว่าพวกที่เป็นกล่องหรือเป็นขวดนะครับอันนี้ในมุมมองของเรานะแล้วก็จะหยิบมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้หมายความว่าเราไม่ได้กินกะทิทุกวันนะฮะบางนานๆนึกอยากจะทำสักทีหนึ่งเนี้ยเราก็สามารถเอามันมาชงกับน้ำแล้วก็กลายเป็นน้ำกะทิได้เลยก็ถือว่าเข้มข้นเลยทีเดียวนะไม่ได้เจือจางอะไรเยอะแยะเลยนะฮะรสชาติไม่ต่างเลยครับแล้วก็ผักที่เราเก็บไว้นานๆอย่างเช่นมันฝรั่งหรือว่าหอมหัวใหญ่อย่างเงี้ยสามารถเอามาทำอาหารชนิดนี้ได้เลยปรุงรสให้อร่อยด้วยโขลกสามเกลอซึ่งมันจะมีกลิ่นหอมของพริกไทยนะฮะแล้วก็กระเทียมเพิ่มได้กลิ่นที่มันแบบเขาเรียกอะไรทัชจมูกมากๆเลยนะลองทำที่บ้านนะครับง่ายๆเช่นนี้เข้าไปดูที่เว็บไซต์ด้านล่างนะครับว่าโขลกสามเกลอสามารถสั่งซื้อได้อย่างไรของบริษัทน้องพรเนาะสุกัญญาเป็นผู้ส่งเสริมการขายนะฮะอย่างเป็นทางการของบริษัทน้องพรเพราะฉะนั้นทุกเทปก็จะต้องมาบอกอย่างนี้ครับว่าซอสของน้องพรอร่อยจริงแล้วก็ไม่ใช่แค่เชียร์นะครับมันเป็นของจริงมันเป็นเรื่องจริงด้วยขอบคุณมากสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วแล้วก็เขียนมาบอกกันด้วยว่าอร่อยจริงๆขอบคุณครับแล้วก็เจอกันใหม่ในเทปหน้ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะแต่วันนี้พระเจ้าอวยพรครับขอบคุณครับ